ให้ดูบรรยากาศรอบๆบ้านนะ ตอนนี้คือวันที่เท่าไหร่ล่ะ9February สวัสดีจากวอชิงตันค่ะนุ้ยจากมารินีชาแนลนะคะ วันนี้นุ้ยจะพาเพื่อนๆมาดูแถวบ้านนุ้ยอีกครั้งนะคะ เพราะเมื่อวานนุ้ยไลฟ์แล้วปรากฏว่านุ้ยเพิ่งรู้ว่าภาพมันคุณภาพแย่มากก็เลยอยากพาเพื่อนๆมาดูอีกทีนะคะว่าพายุหิมะเป็นยังไงบ้างนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่2ที่เขาบอกว่าพายุหิมะเข้านะคะก็จะเห็นว่าแถวบ้านนุ้ยเนี่ยหิมะเต็มไปหมดเลยนะคะเพราะว่าเมื่อคืนหิมะตกทั้งคืนตอนนี้เป็นเวลาประมาณเที่ยงแล้วนะคะก็หิมะตกตั้งแต่เมื่อวานประมาณบ่ายก็เป็นเวลาประมาณ24ชั่วโมงนะคะก็จะเห็นว่าแถวบ้านนุ้ยขาวโพลนไปหมดทีนี้หิมะเนี่ยหยุดตกเร็วกว่ากำหนดหลายชั่วโมงเหมือนกันเพราะเขาพยากรณ์ว่าจะหยุดจะเข้ามาจนกระทั่ง4โมงนะคะแต่ตอนนี้ก็หยุดตกมาสักชั่วโมง2ชั่วโมงแล้วดูเรสเบดด้วยนะคะที่ปลูกผักคือตอนนี้ต้นไม้อะไรก็ถูกฝังหมดเลยตรงนี้นะคะก็คือเป็นต้นสตรอเบอรี่ซึ่งไม่เหลืออะไรแล้วนุ้ยคิดว่าเขาอาจจะไม่รอดด้วยค่ะตอนนี้หิมะก็สูงประมาณแบบสักฟุตหนึ่งได้ตรงนี้นะคะก็คือเป็นต้นบรอกโคลีค่ะตอนนี้เป็น frozen broccoli ข้างใต้ก็จะมีต้นเคลตอนนี้ก็ไม่เหลือซากโอ้นี่คือกลายเป็นหอมใหญ่แบบแข็งอ่ะนี่ก็บรอกโคลีเหมือนกันนะคะแล้วก็รู้สึกว่าตอนนี้คืออุณหภูมิมันติด-2อะค่ะข้างนอกจะเห็นว่าถังไผ่นุ้ยนะคะตรงนี้มีน้ำแข็งเป็นไอซ์ขึ้นมาเลยก็หนาวมากลายหิมะก็หนาวมากๆเลยตอนนี้นะคะเพราะว่าเขาบอกว่าอันนี้พายุหิมะชื่อว่ามาย่านะคะเขามาเมื่อวานแล้วเดี๋ยววันจันทร์จะมาอีกลูกหนึ่งนะคะเป็นพายุหิมะเหมือนกันแล้วตอนนี้ต้นไม้นุ้ยส่วนใหญ่ไอ้พวกต้นเล็กๆเนี่ยค่ะอันนี้ก็ถูกปกคลุมด้วยหิมะไปหมดเลยอันนี้เป็นเชอร์รี่2ต้นแล้วก็มีต้นแอปเปิลด้วยเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันตรงนี้เป็น preserve area ที่นุ้ยบอกเพื่อนๆไปนะคะก็ครีกอากาศเย็นไม่แน่ใจกิมโบจะตายหรืออะไรเนี่ย my god ตรงนี้ค่ะเป็นครีกลำธารเล็กๆแถวบ้านให้ดูวิวนิดนึงตอนนี้คือกิมโบนุ้ยก็แบบลวนๆเล็กน้อยที่จะเห็นรอยเท้านะคะคือรอยเท้าของสามีนุ้ยนั่นเองนะคะผู้ชายหนักเกือบ100 กิโลเหยียบไปนะคะก็ยังไม่ถึงพื้นเลยค่ะเพราะว่าตอนนี้หิมะหนาแล้วก็แพ็คไปจนกลายจะเป็นน้ำแข็งเพราะว่าตอนนี้เป็นสตอร์มลูกที่2ลูกแรกเมื่อวันจันทร์แล้วก็ลูกที่2ก็คือเมื่อวานนะคะแล้วพอลูกแรกมันยังไม่ละลายดีอ่ะคือมันก็มีแดดออกมาบ้างแถวบ้านนุ้ยแล้วก็ทำให้น้ำแข็งเนี่ยมันละลายนิดหน่อยนะคะแล้วพอน้ำแข็งละลายเนี่ยมันก็จะเริ่มกลายเป็นไอซ์ค่ะแล้วมันก็ยิ่งทำให้แพ็คแน่นขึ้นเดี๋ยวเราไปดูสโนว์แมนกันนุ้ยให้ดูเทียบนะคะว่าจะเห็นว่าสโนว์แมนสูงมากก็คือสูงเท่าต้นเชอร์รี่เลยเดี๋ยวนุ้ยเข้าไปดูใกล้ๆนะคะว่าเป็นยังไงนี่สโนว์แมนคือสร้างกันเมื่อคืนนะคะตอน19:00แล้วหิมะก็ตกทั้งคืนตาสโนว์แมนก็หายไปแล้วเพราะว่าถูกหิมะกลบนะคะกลายเป็นแบบนี้แล้วข้างบนก็คือบิงซูหิมะจะเห็นว่ามีสตรอเบอรี่ด้วยเดี๋ยวให้ดูว่ามันสูงมากสูงเท่าพอกันนุ้ยอะค่ะ150 เซนประมาณนั้นนะคะนี่มิสเตอร์สโนว์แมนแอนด์มารินีและบิงซูหิมะเราไอเดียของเราคือว่าให้หิมะทำสตรอเบอรี่แล้วก็ให้หิมะมันหล่นลงมาจนกระทั่งกลายเป็นบิงซูนะคะเห็นว่าเวลาที่พูดนี่ไอออกมาเลยเพราะว่าค่อนข้างเย็นทีเดียวนี่ให้ดูบิงซูหิมะเกล็ดน้ำแข็งแล้วจะเห็นว่านี่น้ำแข็งมันสูงขึ้นมากว่าขอบอีกนิ้วครึ่งประมาณเนี้ย
มันเป็น pack of ice ให้ดูชามข้างในก็ยังไม่เต็มชามนะคะชามค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวชามนี้สูงประมาณกี่นิ้วอะ7-6 นิ้วอะไรประมาณนี้ค่ะแต่ว่าน้ำแข็งเขาแพ็คสูงขึ้นมาอีกประมาณ1.5 นิ้วได้ก็แปลกดีให้ดูความหนาของหิมะนะคะมิดรองเท้านี้เลยตอนนี้กิมเบิลนุ้ยเจ๊งไปแล้วค่ะสงสัยโดนความหนาวไม่แน่ใจนุ้ยเลยต้องใช้มือเดินนิ่งๆอันนี้ถ้าจะไม่ผิดคือต้นแพรนะคะมีหิมะเกาะแต่เขาไม่ตายหรอกค่ะเพราะว่าเขาถูกสร้างมาให้ทนคิดว่าไม่ตายนะแต่ก็คือพอหน้าหนาวใบเขาก็จะร่วงค่ะก็เหลือแต่พวกอย่างนี้ให้ดูวิวรอบๆบ้านตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายโมงอะค่ะเมื่อช่วงเช้าก่อนเที่ยงก็คืออากาศค่อนข้างสดใสตอนนี้ก็เริ่มมีหมอกแล้วเพราะตรงนี้ก็จะเห็นเป็นฝั่งเมืองอะค่ะตอนคืนก็จะเห็นซิตี้ไลท์สวยเลยทีเดียวคือต้นแอปเปิลนะคะที่นุ้ยเก็บลูกแอปเปิลเพื่อนสามารถไปดูวิดีโอได้นะคะตอนซัมเมอร์ที่นุ้ยเก็บแอปเปิลจากต้นนี้ค่ะแห่เขี่ยจะโนให้นิดนึงตอนนี้ก็เป็นแบบนี้แล้วนะคะมีหัวแถวนี้ก็คือหิมะคุมหมดตรงนี้หนามากโดยเฉพาะแถวนี้ตรงนี้ก็คือเป็นเก้าอี้เขาเรียกว่าอะไรเก้าอี้นั่งก็มีแต่หิมะเต็มไปหมดตรงแถวนี้จริงๆแล้วมีต้นไม้ล้อมรอบเลยนะคะแต่ว่ามองไม่เห็นแล้วไม่รู้เดี๋ยวหนูจะเหยียบเขาไหมเนี่ยตรงนี้ก็เป็นลาเวนเดอร์ทั้งหมดเลยค่ะกลมๆอาจจะเห็นบ้างนิดหน่อยนี่รอบๆบ้านเดี๋ยวนี้จะพาออกไปดูข้างนอกด้วยนะคะว่าเป็นยังไงนี่ก็เป็นต้นไม้ต้นนะคะซึ่งนุ้ยจำไม่ได้แล้วว่าต้นอะไรแต่ไม่ใช่ต้นแอปเปิลก็โหโดนหิมะปกคลุมเต็มไปหมดน่าสงสารโอเคเขาคือต้นพีชค่ะต้นพีชนั่นเองหน้าหนาวก็จะเป็นสภาพอย่างนี้หน้าตาเหมือนกันทุกต้น ตอนนี้นี่ก็คือต้นราสเบอร์รี่นะคะซึ่งก็โดนหิมะคลุมเหมือนกันก็ไม่คิดว่าไม่ตายหรอกจับมันเขย่าเพราะว่าเขาควรจะทนโอ้ยตรงนี้นี่ไม่ได้เดินมาเลยหิมะหนามากเดินลงไปแล้วจมให้ดูรอบๆอีกทีนะคะแต่น่าแปลกใจนกก็ยังออกมานะคะทั้งที่มันหนาวมากตอนแรกนึกคิดว่าหนาวขนาดนี้นกไม่น่าออกมาเมื่อกี้นี้ก็เจอเหยี่ยวด้วยสวยดีถ้าอยู่บ้านค่ะนี่นุ้ยให้ดูข้างนอกบ้านนะคะตรงนี้นี่คือถนนหน้าบ้านแต่ว่ามันหิมะปกคลุมไปหมดแล้วรัฐบาลเขาก็ไม่มีกำลังพอที่จะมากวาดถนนให้เราอะค่ะเพราะฉะนั้นถนนในซอยเล็กๆก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะมีแต่หิมะแล้วช่วงนี้เขาก็ไม่แนะนำให้ออกนอกบ้านนะคะก็อยู่บ้านไปแล้วจะเห็นว่ามีตรงนี้มีถังขยะอยู่จริงๆแล้วก็คือเขาไม่ได้มาเก็บอะค่ะเพื่อนบ้านเขาก็เลยวางเอาไว้เลยก่อนไม่รู้อาทิตย์นี้จะมาเก็บไหมนี่นะคะรถทิ้งไว้ข้างนอกก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ หิมะเต็มเลยและนี่ก็คือถนนหน้าบ้านนะคะตรงนี้ที่เห็นว่าไม่เป็นถนนเนี่ยคือถนนทั้งนั้นเลยของเพื่อนบ้านก็หิมะคลุมหมดเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเวลารถออกนี่ต้องเอาเขาจะมีเป็นเหมือนไม้เอาไว้กวาดหิมะค่ะต้องกวาดออกให้หมดเลยแล้วถึงขับออกไปได้ถ้าจะเห็นตรงนี้ค่ะก็คือเป็นอีกเมืองหนึ่งซึ่งจะเห็นว่ามันขาวโพลนเพราะมันก็โดนหิมะคลุมเหมือนกันบรรยากาศประมาณคริสต์มาสในเดือนFebruary เดือนกุมภาสวยไปอีกแบบสวยถ้าไม่ไปติดอยู่ข้างนอกขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมค่ะในหวังว่าเพื่อนๆจะได้รับประโยชน์มีความสุขและสนุกกับคลิปนี้นะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย